สวัสดีครับห่างหายจากการทำบล็อกทริปเซาท์แอฟริกาไปร่วมปีสารภาพว่าขี้เกียจมันเยอะจนรู้สึกท้อที่จะทำนะครับแต่ก็จะพยายามทำต่อรอบนี้เดี๋ยวสิ้นปีแล้วก็จะมีทริปกลับไปที่ออสเตรเลียอีกรอบก็คงจะได้อีกสัก 2-3 บล็อกนะครับก่อนจะหายไปราว 1-2 เดือนขออภัยล่วงหน้าบล็อกนี้เป็นวอล์กที่3เช้าที่2ที่เราอยู่เซาท์แอฟริกานะครับเราอยู่กันที่เคปทาวน์แผนของเราในวันนี้ก็คือการไปที่ Chapman's Peak ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเดิน trekking หลายๆเส้นทางแถบนั้นแต่เราเลือกเส้นทางที่อยู่ใกล้ที่สุดที่เราจะจอดรถแล้วก็เดินไปถึงยอดเขา Chapman ได้ซึ่งกว่าเราจะตื่นทำกิจกรรมการเดิน trekking เสร็จก็ใช้เวลาเกินครึ่งวันแล้วจากนั้นเราก็ขับรถย้อนกลับไปที่ชายหาดที่อยู่ใกล้ๆอย่าง Wood Bay นะครับเพื่อทานอาหารเที่ยงจริงๆที่นี่มีกิจกรรมที่เราสนใจจะทำอยู่1 อย่างนั่นก็คือการดำน้ำกับแมวน้ำแต่ว่าเรายังไม่ได้หาข้อมูลนะครับจากนั้นเราก็จะไปต่อที่หาดลาลันดัตโนนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับมีตัว L 2 ตัวด้านหน้าไปดูพระอาทิตย์ตกดินวันนี้ก็ไปน้อยๆแค่3 ที่เดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่2ครับนี่คือสภาพวิวด้านหน้าที่พักของเราวันนี้อากาศดูใสสะอาดขึ้นมันไม่ใช่ว่าสกปรกนะครับแต่ว่ามันเป็นหมอกริมทะเลทำให้ฟ้าดูฟุ้งๆแต่เมื่อคืนฝนน่าจะตกมั้งครับตอนนี้มันก็เลยดูใสขึ้นอย่างที่คาดหวังนะมันควรจะเป็นแบบนี้2 วันแรกที่มันดูฟุ้งๆแผนของวันนี้ก็คือจะไปปีนที่ภูเขา Table Mountain นะครับแต่ว่าเมื่อเช้าตื่นมาดูหมอกหนามากขึ้นไปข้างบนก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันสูงประมาณ1 กิโลนะครับจากพื้นดิน1,000 เมตรกว่าเมื่อวานลืมดูไปเลยนะครับว่ามันมีถาดผลไม้อยู่ซึ่งหนึ่งในนั้นมันคือเลมอนซึ่งมันสามารถใช้แทนมะนาวได้จะเอามาบีบใส่ปลากระป๋อง อย่างอื่นก็มีเป็นพีชครับหอมมากหอมเหมือนน้ำหอมของโจมาโลนอะบางรุ่นที่เคยใช้กลิ่นนี้เลยแล้วก็แพรครับคล้ายๆฝรั่งสูงแปลกๆไม่มีกลิ่นแอปเปิลก็มีครับแล้วก็นี่ก็พีชลูกเล็กแต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยกล้วยครับผลไม้แสนน่าเบื่อซึ่งอยู่ไทยปกติก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วนะครับกล้วยกินมาแต่เด็กนะมันหาง่ายแล้วก็ไม่แพงด้วยอาหารที่จะทานวันนี้ก็มีเป็นปลากระป๋องเหมือนเดิมครับวันนี้จะกินของซีเล็กไม่เคยกินของซีเล็กมาก่อนนะครับที่เป็นปลากระป๋องเคยกินแต่ทูน่าซึ่งก็ไม่ชอบกินอยู่ดีแล้วก็ข้าวหอมมะลิของหงทองแบบเดียวกับเมื่อวานนะครับแค่เอาไปเวฟ1 นาทีมันหุงมาแล้วครับแล้วก็ไม่ได้แช่เย็นด้วยต้มก็ได้นะครับ10 นาทีวันนี้ลมเย็นเลยหุงเรียบร้อยแล้วครับจำไม่ได้ว่าเมื่อเช้ากินแบรนด์อะไรลืมเทียบเลยเผื่อว่าหลังซื้อจะได้ไม่ต้องมาซื้อหลายๆแบรนด์เพื่อดูว่ามันต่างกันยังไงมันก็อร่อยดีแต่เทียบกันไม่ได้หรอกครับเพราะเมื่อวานเป็นข้าวอีกแบบนี่เป็นข้าวขาวปกตินี่ของหงทองมันเรียงสวยดีนะครับข้าวแบบนี้ผมหุงเองไม่ได้แบบนี้นะไม่ดูความเรียงตัวเป็นเม็ดไม่รู้มันโฟกัสที่ข้าวไหมเนี่ยโอ้ยเอาเทปลากระป๋องหน่อยเป็นปลาแมคโครเรลลอกหนังเอาจริงๆผมชอบแบบธรรมดามากกว่ามันน้อยมากเลยอะน้อยกว่าไอยำเมื่อวานแต่ไม่รู้มันราคาเท่าไหร่ครับเทียบไม่ได้ต้องดูปริมาณด้วยจะอิ่มไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวเพิ่มอีกกระป๋อง
มันคุ้นมากเลยนะรสชาติโอเคครับใช้ได้ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ายังชอบอายำเมื่อวานมากกว่าอยู่ดีทั้งรสชาติและปริมาณเมื่อวานที่บ่นว่าขาดมะนาวขาดเลยครับเหลือเก็บไว้อร่อยขึ้นไม่อิ่มครับ ต้องไปอุ่นนี้มาเพิ่ม ผัดกะเพราไก่มาลองชิมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่เคยกินกะเพราซองแบบนี้มาก่อนนะอุ่นแค่40 วิเองรสชาติเหมือนกะเพราข้าวราดในเซเว่นนะครับใช้ได้เลยสำหรับการเป็นอาหารซองแบบนี้ที่ไม่ได้แช่แข็งอะไรที่สะดวกมากคนไทยไปนอกไม่อดตายแล้วครับอ่านเขาสามารถเช่าอพาร์ตเมนต์ไม่ต้องมีเบรคฟาสต์แล้วก็เอาซองอันนี้มาแทนแต่ข้อแม้คือต้องมีไมโครเวฟนะครับจะสะดวกมากถ้าจะให้ต้มน้ำก็ไปแช่นี่ต้องรอไป10 นาทีเพราะมันจะอุ่นวันนี้แผนการที่จะไป Table Mountain ขึ้นกระเช้าก็พับไว้ก่อนนะครับเพราะว่าดูในเว็บไซต์แล้วบอกมันปิดคือด้านล่างเนี่ยอากาศดีมากเลยแต่พอเรามองขึ้นไปด้านบนแล้วเมฆมันคลุมอยู่ตรงเขาพอดีขึ้นไปก็มองไม่เห็นอะไรแต่ว่านั่นไม่ใช่สาเหตุที่เขาปิดกระเช้านะครับคือลมมันแรงถ้าลมมันแรงก็จะปิดหรือไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ขึ้นได้ตลอดนะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเมื่อวานเปิดคิวยาวมากสรุปก็เปลี่ยนไปแชปแมนพีคนะครับซึ่งเป็นทางเดินบนเขานะครับแต่เราก็ไม่แน่ใจอยู่ดีว่าด้านบนนั่นมันจะมีเมฆบังหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าอย่างไรวิวมันก็สวยอยู่มันมีอีกที่หนึ่งที่ทางไปมันชื่อแชปแมนไดรฟ์เป็นถนนริมทะเลสวยมากแค่ตอนนี้ก็สวยแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับถนนนี่คือสภาพถนนด้านหน้านี่คือหนึ่งในหาดที่เรามากันเมื่อคืนก่อนนะครับนั่นนะครับภูเขาที่มีเมฆคลุมอยู่ด้านบนนี่คือร้านอาหารที่เรามาทานกันเมื่อคืนก่อนนะร้านเซนโซโรข้างๆคัดล็อกคาเฟ่
เมื่อสักครู่คือด่านเก็บเงินครับบนทางที่ชื่อว่า Chapman's Peak Drive ซึ่งเป็นถนนลัดเลาะไปตามริมหน้าผาเชื่อมระหว่าง Hood Bay กับ North Hook ที่จริงมันไม่ได้ออกเสียงเหมือนที่ผมเพิ่งพูดไปนะเพราะมันภาษาดัตช์แต่ว่าเขียนด้วยตัวลาตินเหมือนกับภาษาอังกฤษการออกเสียงก็คนละเรื่องเลยนี่ก็ไม่เชิงว่าจะออกเสียงแบบดัตช์ที่ยุโรปด้วยเพราะว่าคนที่นี่เรียกภาษาดัตช์ของตัวเองว่าภาษาแอฟริกานะครับเอาเป็นว่าผมอ่านแบบภาษาอังกฤษนี่แหละซึ่งก็ยังอยู่บนถนน M6 เหมือนเดิมที่จริงเราไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าผ่านทางเพื่อจะไป North Hook ก็ได้นะมันสามารถขับอ้อมไปได้แต่ว่า Chapman's Peak Drive เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเคปทาวน์ด้วยแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในถนนที่สวยที่สุดในโลกจากนิตยสารท่องเที่ยวหลายๆสำนักเอาจริงๆระหว่างทางก่อนหน้าทั้งเส้นเลยถนน M6 ก่อนหน้าด่านเก็บเงินผมว่ามันก็สวยมากๆแล้วนะส่วนค่าผ่านทางเนื่องจากทางสายนี้มีลักษณะเป็นทางด่วนก็คิดราคาตามรถที่ใช้ผมเช่ารถมาเป็นรถเก๋ง4ล้อก็คิดตีเป็นเงินไทยก็เอา2คูณไปนะครับระหว่างทางก็จะมีเป็นจุดชมวิวแล้วก็มีแผงตั้งขายของตอนนั้นผมมองว่านี่เป็นแค่ต้นทริปเองแล้วก็จะไปอีกหลายที่ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับจากประสบการณ์ก็คือมาไม่ได้แบบบ้านเรานะครับที่แผงจะตั้งขายตรงไหนเมื่อไหร่ก็ได้ตรงจุดพักรถนะครับใน Chapman's Peak Drive ไม่น่าจะเป็นการตั้งแผงถูกต้องด้วยซ้ำแต่หลังจากการเที่ยวเสร็จแล้วที่ผมจะให้แนะนำก็คือถ้าถูกใจก็ซื้อเลยตรงนั้นพยายามต่อราคาเพราะว่าห้างในเมืองนะครับหรือว่าจุดขายหลักของฝากมันก็มักจะราคาสูงกว่านะครับแล้วก็แบบก็ไม่เชิงว่าเหมือนกันคันจะกลับมาที่เดิมก็ทำไม่ได้แล้ววันนี้อากาศไม่ค่อยดีเมฆหนาฟ้าไม่ค่อยสว่างเลยว่าจะมาถ่ายวิดีโอบนถนนเส้นนี้ใหม่อีกรอบในวันหลังนะครับเพราะว่าค่าผ่านทางก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่วันนี้เราจะเน้นไปที่การ tracking บน Chapman's Peak ครับเพราะอย่างน้อยฟ้ามันก็ไม่ได้ปิดไปเสียทีเดียวดีสิที่ไม่ร้อนเอาจริงๆเทียบกับอากาศบ้านเราหน้าร้อนที่นี่มันค่อนข้างเย็นด้วยซ้ำนะครับ24-25 องศาถ้าอยู่ในร่มแล้วก็มีลมทะเลพัดบรรยากาศดีมากแต่ถ้าเราไปเดินตากแดดนานๆแล้วอากาศเย็นแค่นี้ก็คือมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดชมวิวสุดท้ายของ Chapman Peak นะครับเป็นที่แรกที่เราหยุดด้วยเพราะว่าเรายูเทิร์นกลับไปแล้วที่นี่เราต้องจ่าย2รอบนะครับผ่านกับกลับถ้าผ่านจุดนั้นก็คือต้องจ่ายเงินนะแค่นี้ก็สวยแล้วครับแต่ว่าอากาศไม่ค่อยดีตอนนี้อยู่จุดชมวิวที่2นะครับจากทางกลับจุดนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเทียบกับจุดอื่นนะแต่ว่ามันก็สวยแหละตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮูดเบย์นะครับซึ่งเราแพลนว่าจะลงไปดูสิงโตทะเลนะครับที่จริงคือว่ายน้ำกับสิงโตทะเลหรือแมวน้ำนี่แหละครับไม่แน่ใจอากาศไม่100%นะครับมันน่าจะยังสามารถดีกว่านี้ได้อีกแต่ว่าเมฆหนาไปหน่อยแล้วแดดก็ถูกเมฆบังตอนนี้เราก็มาที่ Chapman Peak Hiking นะครับเป็นจุดที่เราสามารถเดินเทรลขึ้นไปบนเขาเพื่อไปดูวิวได้แต่คาดว่าวิวน่าจะคล้ายๆกับด้านล่างที่เราเห็นเลยครับยกเว้นว่าระหว่างทางมันอาจจะสวยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับเหมือนเราจะเดินง่ายๆสบายๆขึ้นมานะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือเส้นทางที่เราค่อยๆเดินไต่ระดับขึ้นมาก็ราวๆครึ่งกิโลมันเหนื่อยตรงที่พื้นมันขรุขระแล้วก็ไม่ได้เป็นที่ราบนี่แหละตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณ1กิโลนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นทางเรียบนะครับต้องไต่ระดับขึ้นมาซึ่งก็ไม่ได้ชันมากเลยครับแต่ว่าแดดมันร้อนโชคดีที่อากาศมันค่อนข้างเย็นถ้าอากาศร้อนด้วยแดดร้อนด้วยนี่คงไม่ไหว จะกางร่มก็ไม่ได้เพราะว่าลมแรงเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าทางที่เราขึ้นมามันมีสภาพเป็นยังไงส่วนวิวก็ตามด้านหลังนี่เลยครับไม่ได้สวยกว่าวิวด้านล่างนะครับณตอนนี้เท่าที่ทราบคือเราต้องเดินประมาณ2กิโลนะครับกว่าจะไปถึงวิวที่มันสามารถมองเห็นได้360 องศานะครับทะเล2ด้าน
แต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะเดินไปหรือเปล่านะเพราะมันไกลจากนี่ไปอีก2 กิโลนะตอนนี้เราก็เดินมาได้3 ใน 4แล้วนะครับตรงนู้นเลยนะครับยอดเขาที่เราจะปีนขึ้นไปเหนื่อยมากแบบเรารู้ว่ามันไกลนะครับแต่เราไม่ได้คิดว่าจะมาเดินแบบให้มันไปถึงจุดบนสุดนะแต่ว่ามันเดินขึ้นมาแล้วอะแล้วเราก็มองว่าไหนๆก็มาแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆยิ่งเดินยิ่งเหนื่อยเรารู้สึกว่ายังไม่ถึงสักทีแต่อันนี้ก็เห็นยอดไปแล้วนะครับส่วนที่เราเดินมานะครับนี่เลยตรงนู้นเป็นอ่าวฮูดครับวิวเดิมมุมเดิมแต่ว่าเปลี่ยนให้มันสูงขึ้นไปกันต่อครับตอนนี้ลมแรงมากไม่แปลกใจว่าทำไมเคเบิลคาร์ที่เทเบิลเมลเทนมันปิดนะครับด้านหน้านี่ก็เป็นอีกวิวหนึ่งครับที่เราไม่ได้เห็นจากทางขึ้นที่เราขึ้นมานะเพราะมันเป็นอีกด้านหนึ่งของเขาแต่ว่าเรายังไม่ถึงจุดยอดของมันนะครับด้านบนนั่นนะครับสายหมวกจะพันคอตายด้านบนนู้นคือที่เราควรจะไปนะครับเพราะมันเป็นจุดยอดของแชปแมนพีคแต่ทีนี้มันดูชันมากแล้วเราก็เหนื่อยด้วยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปดีไหมเห็นมีคนเดินลงมานะครับไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับว่าจะไปดีไหม
ด้านหลังที่เห็นนี้ก็คือจุดยอดสุดของภูเขาที่เราขึ้นมานะครับชื่อชัปมันพีคซึ่งเราเดินขึ้นไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นวิวที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นระหว่างทางที่ขึ้นมาแต่ว่าถ้าแปลกใหม่จริงๆเดี๋ยวตามไปดูกันครับนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ผมเห็นทะเลเป็นหลายด้านเลยครับ1 2 3ด้านอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหาดนอร์ทโฮกนะครับซึ่งเป็นที่เราขับรถผ่านไปตอนลงไปแชปแมนพีคไดรฟ์เดี๋ยวเราว่าถ้าเรามีเวลาพรุ่งนี้เราอาจจะขับรถไปชมที่ตัวเมืองอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ได้เวลาจะลงไปแล้วครับเพราะใช้เวลาที่นี่มานานพอสมควรเหมือนอยู่ทั้งวันเลยอะเนี่ยนะครับข้างหน้านี้ก็เป็นเมฆเหมือนเราลอยอยู่เสมอกับเมฆเลยแต่ว่าโชคดีที่มันไม่มาตรงนี้ไม่งั้นเราก็จะมองไม่เห็นวิวอะไรเลยโอเคครับเดี๋ยวเราลงไปกันเลยครับตอนนี้เราก็เดินมาใกล้จะถึงที่จอดรถแล้วนะครับเหนื่อยอ่ะมันรู้สึกท้อยิ่งเดินยิ่งรู้สึกเมื่อยขาถามว่าสวยไหมก็สวยแล้วครับเหมาะสำหรับการเดินขึ้นมาไหมก็อาจจะไม่นะเพราะว่าวิวมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรขนาดนั้นเราสามารถเห็นวิวคล้ายๆกันนี้ได้นะครับจากถนนเลยแต่ถ้าใครอยากจะขึ้นเขาสักที่หนึ่งในการมาทริปนี้ที่นี่ก็โอเคนะไม่รู้ที่อื่นมันจะเดินยากไหมแต่ว่าที่นี่พอเดินได้ครับไม่ได้ลำบากอะไรมากไม่ค่อยชันแล้วก็ทางก็เป็นหินให้เดินไม่ต้องปีนป่ายตอนนี้เราก็ลงมาจากชัปแมนพีคเรียบร้อยนะครับหิวมากไม่เช้ากินแค่ปลากระป๋องแก้กระป๋องเดียวเลยเป็นยี่ห้อซีเด็กด้วยน้อยกว่ายี่ห้ออื่นครึ่งนึงเราสั่งเป็นสเต็กปลาหมึกกับเฟรนช์ฟรายให้ดูแปลกดีไม่เคยกินมาก่อนซอสมะนาวครับแล้วก็อีกจานที่สั่งเป็นกุ้งลิงคูนี่นะครับกับผมที่สั่งนี้เหมือนอาหารขยะมากแต่อร่อยอยู่นะครับซอสอร่อยดีตอนนี้เราลงมาอยู่ที่หาดของฮูดเบย์แล้วนะครับทรายมันดูละเอียดมากเลยไม่ต่างจากชายหาดภูเก็ตนะครับแต่ปัญหาของที่นี่ก็คืออากาศแล้วก็ลมแล้วก็สาหร่าย
มันจะมาตายกันแล้วก็จะมีแมลงวันตอมนะครับแต่มันไม่ได้แบบมาตอมที่คนนะมันจะตอมที่สลายเดี๋ยวลองลงไปใกล้ๆกับทะเลกันครับแต่ว่าสลายก็ไม่ได้มีอยู่ทุกที่นะครับมันก็จะมีบางจุดนอกนั้นก็ดีเลยอ่ะบรรยากาศดีแต่ว่าไม่รู้คนหายไปไหนหมดอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างค่ำแล้วด้วยค่ำในที่นี้หมายถึงว่ามันเลย6 โมงเย็นมานะครับแต่อากาศช่วงนี้ก็คือยังดีอยู่เลยหน้าร้อนกลางวันมันจะยาวปกติครับตรงนู้นก็คือถนนแชปแมนพีคไดรฟ์ที่เราเพิ่งไปกันมาเมื่อช่วงเช้าของวันแล้วก็อยู่ที่นั่นจนบ่าย 3 บ่าย 4อ่ะข้างหน้าก็มีไซบีเรียนนะครับกำลังขี้อยู่สงสัยว่าจะเก็บไหมดูก่อนนะว่าจะเก็บไหมคิดว่าน่าจะเก็บนะเพราะว่าเขามีถุงมาก็หมาป่าตัวใหญ่มากไม่รู้มันจะได้ยินเสียงผมไหมครับเนี่ยเพราะว่าลมแรงพอสมควรเลยฝั่งตรงนู้นก็เขาจะมีตะข่ายครับกั้นไว้ดักทรายอยากให้บ้านเราทำบ้างนะพอดักเสร็จแล้วก็ปลูกพืชคลุมทำให้เวลาคลื่นซัดแล้วอะทรายมันยังอยู่นะครับไม่ได้ถอยล่นลงไปเหมือนกับถ้าทำเป็นเขื่อนหินนะครับวิวดีมากตรงนี้ก็คือจะเห็นเป็นภูเขา360 องศาเลย